ฝนหยุดเร็วนะคะ ปีนี้ ต่างประเทศทั่วโลกนี่เขาก็บอกให้ระวังเรื่องน้ำจืด เขาบอกอีก 10 ปีนี่ทั่วโลกจะรู้สึกว่าน้ำจืดในโลกนี่ขาดแคลน มีราคาคล้ายๆว่าเป็นเงินเป็นทองขึ้นมา ชีวิตคนจนจะลำบากขึ้น ทางมาเลเซีย รัฐบาลมาเลเซียเขาสั่งทันทีเลย เขาสั่งสร้างที่เก็บน้ำนะ พิเศษสำหรับในอนาคต ทั้งๆที่บ้านเมืองเขานี่ฝนตกแทบทุกวัน ฝนตกมากมาเลเซีย